ตอนนั้นมี พี่ถาพี่ออฟพี่เอ็กพี่เอโก แล้วเขาก็สัมภาษณ์นิดนึงแล้วเขาก็ให้ไปเลย ให้ผมเดินออกไปเลย ใช่ หนูไม่ทำหนูลงรถไปเลย กลับบ้านเองแบบมีน้ำตาค่ะแบบคือทำไมต้องบังคับอะไรเงี้ย แต่มันมีเรื่องเล่าที่คุณเกือบจะไม่ได้เซ็นช่องบริษัทจิมเอง ทำไมรู้ไหม เลมอนเอดเปิดมุมลับกับเจมส์โฟร์ดและนี่คือเละ โอเคเยอะๆกัน และนี่คือเลมอนเอดเปิดมุมลับกับเจมส์โฟร์ดบ้านของเรานะครับ วันนี้จะมาทัวร์ GMTV กัน ใช่ครับ ที่เป็นบ้านของเรานะครับผม นี่นะครับเป็นรายการที่เราทั้งสองคนนะครับจะพาทุกคนไปเห็น แล้วก็ไปบุกเบื้องหลังสุดเอ็กซ์คลูซีฟของพวกเรานะครับที่จะลงในเลมอนเอดเท่านั้นเลยนะครับ โอ้ยมุมลับเหรอครับ มุมลับครับ มุมลับนี่คือยังไงกันเจ็บไง เรียกว่ารักได้ไหมไม่ผิดใช่ไหมฉันใช่ไหมและใจมันสั่น แป๊บนึงนะ มุมลับนี่เป็นยังไงใช่ไหมครับ ใช่ ก็แอปเขาไม่ให้ดูก่อนสิต้องโหลดแอปก่อนถึงจะรู้ จริงครับ นี่คือแอปที่รวบรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวเลย จะถ่ายดูในแอป จะเอนเกจในแอป หรือจะแชร์ประสบการณ์รีวิว หรืออยากจะเล่าอะไรได้หมดเลยครับเข้าก่อนก็คือมีเห็นคนมาแฮปปี้เบ t ร์ a เดย์วันเกิดผมด้วยในแอปนะครับเป็นเอกด้วยครับผมกระซิบเลยบอก กระ ว่า ซิบมากระซิบกระ อย่า ซิบ พลาดนะครับผม โอเค เพราะว่าเราจะได้เห็นอีกหนึ่งมุมนะครับผมของพวกเราแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน 3 แบบ 3 สไตล์3 EP ไปเลยนะครับผมไม่เป็นไรอมมิ้นท์มาแล้ว ดีอยู่ดีเลยครับผม แล้ววันนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวของเราทั้งสองคนในตึกแห่งนี้ ว่าเคยเกิดประสบการณ์อะไรกับพวกเรามาบ้าง ก่อนที่เราจะบ่มเพาะมาเป็นเจมินายโฟร์ในวันนี้นะครับผมมาดูกันว่าเราจะพาทุกคนไปที่ไหนกันนะครับ นี่นะครับเป็นห้องแรกของเรานะครับเป็นห้องออดิทอเรียมชั้น 21 ของตึกแกรมมี่ ว้าวตื่นเต้นอะ ห้องนี้คุณมีความทรงจำยังไงใช้ทำอะไรบ้าง ห้องนี้เป็นห้องที่เราประกวดกัน 50 คน ตอนนั้น Thailand School Star ครับผม แล้วก็ประกวดเป็นรอบ 50 คนสุดท้าย เราจะนั่งรออยู่ข้างนอกตรงนู้นเนาะ คือตอนแรกเนี่ยเรานั่งตรงนี้ใช่ไหมเรานั่งข้างนอกเสร็จปุ๊บเขาก็จะเรียกทีละ 5 คนใช่ไหมอีก 5 คนเนี่ยจะไปนั่งข้างหลัง แล้วก็คนที่ต้องโชว์เนี่ยต้องขึ้นเวที แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาให้ทำอะไรรู้ป่ะ ทำอะไร เขาให้ขายมือถือทดสอบว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยจะเป็นดาราได้หรือเปล่า วิวนั้น อันนี้ เห็นปะ เป็นไง นี่ใช่ไหม เหมาะสมกับการเป็นพรีเซนเตอร์ทำทรงจริงๆนะครับผม แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาจะให้มีโชว์ความสามารถพิเศษด้วย ตอนนั้นผมทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าผมร้องเพลงก็ไม่เป็นเต้นก็ไม่เป็น ผมบอกว่าผมเป็นอยู่อย่างเดียวคือเตะบอลพี่จะให้ผมเตะบอลไหมเดี๋ยวผมจะเตะบอลโชว์ผมตอนนั้นมั่นใจมากในฝีมือฟุตบอลตัวเอง ใช่บอกว่า แล้วได้โชว์ไหม เอา บบ อ อ ล ล เนี่ย มาเลยเดี๋ยวผมจะเดอกให้ดู แล้วใครจะเอาบอลมาให้ ผม ตอนนั้นมีพี่ถา พี่ถาพี่ออฟพี่เอ็กพี่เอโก แล้วเขาก็สัมภาษณ์นิดนึงแล้วเขาก็ให้ไปเลย ให้ผมเดินออกไปเลย ใช่ ก็ประมาณนั้น ฝั่งคุณเป็นไงบ้าง คุณได้ทำอะไร ร้องเพลง ร้องเพลงตอนนั้นผมร้องเพลงตอนนั้นผมนั่งอยู่ข้างหน้าตอนนั้นผมหลับอยู่เพราะว่าไม่มีเพื่อนคุยไม่รู้จักใครเลยอ่ะแล้วก็ตอนนี้เขาเรียกเข้ามาเขาแบบให้แนะนำตัวมีความสามารถอะไรบ้างผมชอบร้องเพลงครับผมเขาบอกว่าเฮ้ยในแกรมมี่ชอบใครบ้างเพราะว่าโอ้ยตอนนั้นคิดชื่อไม่ออกจิม MTV มีใครบ้างก็เลยพูดชื่อพี่เบิร์ดธงชัยไปพี่เบิร์ดบอกโอ้ยผมชอบพี่เบิร์ดธงชัยว่าแกรมมี่แน่นอนเลยคนนี้แกรมมี่แน่นอนก็ร้องแฟนจ๋าไปแฟนจ๋าเราไปโยกเอวเลยพี่ถาแฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าคิดแล้วตอนนั้นไม่ได้แน่ๆ แล้วก็เขาจะประกาศ 20 คนที่ได้เข้ารอบผู้ใหญ่10 คนผู้หญิง10 คน ผมอยู่ข้างหลังสุดเลยแถวหลังสุดเลย ผมก็คุยกับเพื่อนแล้วว่าเสร็จแล้วไปไหนต่อดีวะอย่างน้อยกูไม่ได้เข้ารอบแต่กูมีเพื่อนกลับแล้วผมเป็นคนแรกเลยที่ถูกประกาศผมก็เลยอดไปกินข้าวกับเพื่อนพอดีเข้ารอบอะครับ ตอนนั้นผมถูกประกาศคนแรกเลยคนประกาศน่าจะท้ายๆใช่ไหม ท้ายก็ตื่นเต้นดี ทีมงานรู้มาว่าก่อนที่จะมาในวันเนี้ยทั้งสองคนโดนแม่กับทางบ้านบังคับมาก่อนแม่จะพูดว่าไงเดี๋ยวเราไปชมกัน เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะเฮ้ยคิดโอ้โหนะดู ค่ะมาม่าหนิงนะคะ แม่เจมินายค่ะ ต้องเท้าความตอนประกวดเลยเนาะเหมือนกับเขาก็ไม่ค่อยยอมมา เหมือนเราก็แบบหวานล้อมแบบสารพัดเลยอะไรอย่างเงี้ยบอก
มาเหอะลูกมาทำแบบเดี๋ยวเราต้องทำพอร์ตอยู่ดีพอร์ตเข้ามหาลัยอะนะคะเนี่ยลูกเขามีประกวดนะหนูไปร้องเพลงหนูไปประกวดแบบร้องเพลงปกติเลยอะไรเงี้ยเหมือนกับที่หนูทำอยู่ในโรงเรียนนี่แหละไม่เอาอ่ะเขาไม่อยากไปเป็นแบบว่าลูกมาขอนะขอเหอะอะไรเงี้ยอันเนี้ยลองไปดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกให้คนแบบเผื่อมีใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็มั่นใจบอกมามั่นใจในลูกตัวเองอะไรเงี้ยหน้าตาหนูก็โอเคก็ลูกหล่อที่สุดในโลกเลย เอาเลยมามั่นใจ ตอนนั้นก็ไม่ได้นะ สนุกก็ไม่ได้นะก็แบบแต่ว่าพี่ถาให้คนวิ่งมาตาม ก็ดีนะคะที่พี่ถาแบบแบบให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยเห็นแววเห็นไหมพี่ถาตาถึงพี่ถาตาถึง ตอนเข้ามาผลงานแรกไม่ใช่การร้องเพลงเป็นการเล่นซีรีส์แล้วแบบก็แปลกๆเดี๋ยวนี้เขาผันมาทำซีรีส์แล้วเหรอผมก็ถามตอนนั้นแล้วเขาบอกว่าบริษัทนี้ทำซีรีส์อยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าอ้าวไม่ได้ร้องเพลงเหรอครับไม่ได้ร้องเพลงเหรอครับแม่ลวง สวัสดีค่ะแม่ปุ๋ยนะคะแม่ของน้องโฟสณัฐวัฒน์จิโรจน์ธิกุลค่ะตอนแรกโฟสไม่อยากมาประกวด Thailand School Star เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปประกวดเวทีอื่นก่อนก็ยังไม่ได้แล้วมันก็เหนื่อยเนี่ยแล้วต้อง acting ต้องแสดงอะไรซึ่งนางแบบไม่ชอบแล้วแม่หลอกมาไม่เป็นไรขอเวทีสุดท้ายแล้วกันก็เนี่ยแหละทีมงานที่โทรไปตอนนั้นแหละพี่โก้เพราะว่าคือก่อนหน้านี้รู้จักกับแม่น้องอีกคนนึงน้องอ่านนะรู้จักกับแม่เขาเลยบอกว่าแม่โฟสจะไปไหมแล้วบอกไม่อยากไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันมีเงินรางวัลให้100,000นะแล้วก็มีโทรศัพท์อะไรนะเราคิดเราก็ไปนั่งคิดว่าเราจะแบบชวนลูกเรามายังไงไงมันก็เยอะนะ100,000แล้วได้โทรศัพท์ด้วยแล้วเราก็คิดแบบไปดีกว่าเพราะว่าแบบที่อื่นมันไม่ได้เยอะเท่านี้แล้วก็เลยคิดไปเลย เฮ้ยแต่มันมีความคล้องจองนิดนึงนะผมนี่เป็นการประกวดแรกแต่อันนี้ในความคิดคือจะเป็นการประกวดครั้งสุดท้ายเป็นไง ผมเป็นคนทำอะไรแล้วผมตั้งใจไงก็ต้องขอบคุณพี่อั๋นนะพี่อั๋นที่อยู่ JMTV ก็เลยให้พี่อั๋นช่วยแบบติดต่อมาอะไรเงี้ยผมก็เลยดูแต่ว่าผมไม่อ่านผมไม่อยากมาแต่ว่าคือแม่พี่อั๋นรู้จักกับแม่ผมอะไรเงี้ยเขาก็เลยติดต่อมาอะไรเงี้ยก็เลยได้มาประกวดก็เลยเข้ามาตรงนี้แน่น้องเด็กในวันนั้นนะครับผมเติบใหญ่เป็นเราในวันนี้นะครับผมคิดท่าถ่ายรูปให้หายคิดถึงหน่อยดีกว่าจะบอกว่าในแอป Lemon Egg เนี่ยเขาเจ๋งมากๆเพื่อนๆเนี่ยทำตามดูกันได้ครับเพราะว่าเขามีเทมเพลตนะครับเปรียบเทียบรูปด้วยเป็นแบบ before แล้วก็ after นะครับง่ายมากสมมติว่าผมถ่ายอันนี้ before นี่ตอนเช้าเดินเข้ามาที่ลิฟต์ตอนเย็นทำอะไรอัดเพลงเรียบร้อยนี่แล้วก็โพสต์ได้เลยเป็นฟิล before after ตอนเช้าทำอะไรตอนเย็นทำอะไรหรือว่าตอนเด็กๆเราเป็นอย่างนี้ตอนโตเราเป็นอย่างนี้แต่ห้องนี้นะครับเราจะลงรูปอะไรนะก็ต้องรอไปติดตามในแอปของ Lemon Egg นะจ๊ะได้เลยเดี๋ยวไปห้องต่อไปกันดีกว่ามีอะไรให้เติบใหญ่กันอีกนิดตอนนี้เขากำลังทำงานอยู่นะครับผมเบาๆเลยวันนี้เป็นวันทำงานของบริษัทเรานะครับสวัสดีครับบอร์ดบริหารทุกท่านสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับและนี่คือห้องประชุมใหญ่หลังจากที่ประกวดกันมาแล้วห้องนี้คือห้องที่เราเนี่ยมาเซ็นสัญญาแต่มันมีเรื่องเล่าที่คุณเกือบจะไม่ได้เซ็นช่องบริษัทจิมเองทำไมรู้ไหมไปดูกันโฟสเกือบไม่ได้เซ็นสัญญาแล้วเพราะว่าตอนที่เข้ามาประกวดใช่ไหมที่จิม MTV ก่อนหน้านี้ตอนแรกก็คิดว่าแบบแบบไม่ได้คิดว่าไม่ชนะนะคือมาประกวดต้องชนะไงแล้วได้ที่1แล้วต้องได้รางวัลแล้วก็เซ็นอะไรอย่างนี้ไงตอนนั้นที่แม่เข้าใจนะแต่ว่าก็คิดว่าลูกฉันต้องได้เพราะทุกเวทีแม่ก็ต้องไปยืนดูลูกแล้วก็เวลาลูกประกวดแม่ก็จะไปยืนเชียร์ข้างๆแล้วกรี๊ดไงถ้าวันนั้นโฟสไม่ได้ที่1แล้วเขาอยากให้เซ็นแม่จะเซ็นไหมคิดว่าอาจจะยังนะแม่ก็คิดว่าได้พาโฟสไปอีกเวทีหนึ่งไงตอนนั้นคิดแบบนั้นนะแต่ว่าตอนนี้ก็คิดถูกต้องแล้ว
ที่มาอยู่ตรงนี้ อ๋ออาจจะยังนะ ยังนะคือความคิดแม่ตอนนั้นคือก็เงินไงแบบเงินแสน แล้วก็โทรศัพท์ 150,000คำนวณแล้ว150,000ถ้าไม่ได้ก็เอ้าเซ็นทำไมอ่ะใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นคือแม่กับผมก็ยังไม่รู้จัก JMTV อะไรเงี้ยว่าเป็นบริษัทอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าผมไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้เข้าค่ายอะไรเงี้ยถ้าเขาให้เซ็นก็จะไม่เซ็นด้วยอะไรเงี้ยมันเล่นตัวด้วยตอนนั้นอะไรเงี้ยก็โชคดีที่ชนะแล้วได้ที่หนึ่งพอดีก็เลยได้เซ็นสัญญาแล้วก็ได้เงินรางวัลกลับบ้านไปแล้วก็เอาให้แม่นี่แหละใช่ครับ ตอนนั้นมีผมอยู่คนเดียวนะครับผม ตอนนั้นผมตัดรอดอทุกคนเลยที่เข้ามาด้วยนี่ไง ตอนนี้กลับกันผมสั้นแดดแล้วจนผมยาว โอเค แต่ว่าไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่คนนี้มีเรื่องหนักกว่าผมอีก ก็จะนัดวันมาเซ็นห่างกันประมาณสักอาทิตย์หนึ่งจากวันประกวดแล้วมาเซ็นนะคะวันรุ่งขึ้นไปรับเขาที่โรงเรียนไปรับเขาเสร็จแล้วก็พามาเลย พามาเลยแต่ว่าตรงที่จอดรถเขาบอกไม่เอาดีกว่าเขาก็ยังแบบยืนยันว่าเขาไม่ชอบอ่ะไม่เป็นไรหมาคือใช้แค่นั้นพอแล้วพอร์ตเขาแข็งแรงละแล้วก็ไม่ได้ลูกคือโอกาสเนี้ยมันคือหมาว่ามันสำคัญมากๆอะไรเงี้ยก็ตอนนั้นแบบว่าแบบคือคุยไม่รู้เรื่องแล้วไงคือไม่ยอมลงรถเลยอะไรเงี้ยแบบหันไปมองอะไรเงี้ยแบบน้ำตาแบบมีน้ำตาค่ะแบบคือทำไมต้องบังคับอะไรเงี้ยเขาบอกทำไมต้องบังคับแบบก็ไม่อยากทำอะไรเงี้ยมันไม่เป็นไรหรอกหนูทำหนูสามารถหาเงินได้จากอย่างอื่นไม่ต้องมาทำแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ยงั้นไม่ทำนะหนูไม่ทำหนูลงรถไปเลยกลับบ้านเองนิ่งเลยว่าทำไมมาแบบต้องขนาดนี้วะ แล้วก็บอกว่าเราก็แบบพยายามแบบโมโหอ่ะตอนนั้นก็โมโหด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ยอมอ่ะยังไงต้องเซ็นลูกมาไม่ชอบให้หนูแบบทิ้งโอกาสแบบนี้อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆหรือทำแล้วมันไม่มีความสุขเดี๋ยวมาจะไปพูดกับพี่ถาเองเป็นไงเป็นลงไปเลยตอนนั้นก็ไม่มีโทรศัพท์ด้วยก็เลยไม่รู้ทางกลับบ้านก็เลยต้องจับใจก่อน น้องจับแค่ไหน ไม่ก็สะอื้นเฉยๆแบบ ไอ้จริงว่าเอา น้ำตาซึม อย่างนี้ น้ำ แล้ ตาว ผม ซึม คิดว่าหนูไม่ไปน้ำตา ลงจากรถไปเลยใช่หนูไม่เอาจากรถจะกลับบ้าน แต่นั่งน้ำตาซึมอยู่ข้างหลังแบบเฮ้ยทำไมวะทำไมต้องมาทำอะไรในสิ่งที่เราต้องโดนบังคับมันไม่ใช่เป็นคนรักอิสระ มันมีเรื่องราวต่อจากนั้นต่อนะคะ มีก็ ลงมาขึ้นตึกไปตามมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนะลูกก็คือแบบก็คือลองทำอ่ะลองทำดูมันก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยแล้วพออยู่ในลิฟต์หน้าเขาไม่ค่อยดีไงทำหน้าดีๆ ทำหน้าดีๆอย่าให้เขารู้สึกว่าเราไม่อยากทำรู้สึกวันนั้นจะเข้ามาก็จะอยู่ตรงห้องประชุมก่อนใช่ไหมคะเขาเชิญไปเข้าห้องพี่ถาเธอแบบการแสดงขึ้นมาทันทีเฮ้ยเธอทำได้โอ้ยแบบขอบคุณมากนะครับที่แบบคือผมแบบพยายามพรีเซนต์ตัวเองอย่างเลยนะว่าผมทำเฮ้ยเมื่อกี้อยู่ในรถมันคนละเรื่องเลยอ่ะมันแบบเห็นไหมบอกแล้วเชื่อแม่เจริญดูซิแต่ตอนนี้เป็นยังไงชีวิตดีได้บ้านได้รถได้อะไรที่หนูอยากได้หมดเลยอ่ะเห็นปะต้องเชื่อแม่ แต่ก็จริงนะตอนที่อยู่บนลิฟต์มาแบบเฮ้ยไปทำอะไรวะเนี่ยไม่อยากทำอะไรพอเขาให้เข้าไปคุยกับพี่ถาตอนนั้นไม่รู้อะไรอยู่ดีจุดไฟในตัวถามว่าแบบอยากเข้าวงการเพราะอะไรอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นเราแบบพูดตรงๆไม่ได้ละแบบก็เลยแถเลยตอนนั้นคือเปิดโหมดการแถก่อนเป็นอย่างแรกผมเนี่ยร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กนะครับเขาบอกเนี่ยพี่เอาเข้ามาก็เพราะว่าเนี่ยเห็นว่าร้องเพลงได้แล้วเฮ้ยนี่แหละครับเนี่ยผมก็คิดว่าเข้ามาผมน่าจะร้องเพลงได้อะไรเงี้ยเอาผมไปร้องเพลงละครได้นะครับผมนั่นแหละพูดไปขายตัวเองว่าแบบทำอะไรได้บ้างแล้วพอออกมาก็แบบแม่ก็งงว่าทำไมอยู่ดีอยากเข้าวงการแล้วหรออะไรเงี้ยผมก็บอกว่าการแสดงจ้า ก็ขอบคุณแม่ที่บังคับเรามาไม่ให้เรากลับบ้านเองตอนนั้น ก็คล้ายๆนะคือคนที่แบบว่า
นำแสงสว่างมาให้ชีวิตเราก็คือพ่อแม่นั่นแหละก็ขอบคุณพ่อแม่ของพวกเราที่ทำให้เส้นทางของเรามันเติบโตเรื่อยๆครับผมโอเคครับเดี๋ยวห้องต่อไปที่เราจะไปกันเนี่ยเป็นห้องในความทรงจำของเราพอเราเซ็นสัญญาเสร็จเนี่ยเราก็จะไปเล่นซีรีส์ที่ชื่อว่าแฟนผมเรียนซีรีส์ในความทรงจำของเราก่อนอื่นที่เราจะไปเนี่ยเรามาถ่ายรูปแห่งความทรงจำในแอปLemon Eggกันดีกว่า โอ้โหได้เลยเอามาเลยถ่ายว้าวโฟด เปล่าแกล้งเล่นอันนี้ห้องที่3นะครับจะเป็นห้องที่3เมื่อกี้เซ็นสัญญามาแล้วพอเซ็นสัญญาปุ๊บเราจะมาทำการเวิร์กช็อปทำการบ่มเพาะนักแสดงด้วยการแบบว่าร้องเพลงแล้วก็ฝึกเต้นฝึกทุกอย่างในนี้เลยตอนนั้นก็พี่อู๋ครับผมพี่อู๋พุ่มกับแฟนผมเป็นประธานนักเรียนตอนนั้นแคสติ้งใช่ไหมแคสติ้งถูกต้องเขาก็เรียกแบบพวกเรามาทุกคนเลยมาลองเล่นด้วยกันดูแล้วก็นั่นแหละเขาก็ให้เราลองเข้าคู่ทุกคนลองอิมพอไว้ดูเขาให้สถานการณ์ผมคือเลิกเรียนอยู่บนมานั่งรอกลับบ้านแล้วก็แบบมีคนนึงเดินมาพอดีชวนคุยว่าแบบทำไมยังไม่กลับบ้านอีกอะไรเดินฟิลนี้ถ้าในความคิดผมในความจำผมก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขาไปกับเราเลยวิธีไหนก็ได้วิธีที่ผมชวนไปก็คือใช้เสน่ห์ส่วนตัวของผมยังไงเสน่ห์ยังไงนายเราก็ทำเป็นป่าไปก่อนแล้วไปกินไอติมกับเราเปล่าอะไรเงี้ยเราเรียนได้นะอะไรเงี้ยคือผมใช้มุกเดิมจำเลยชวนกินไอติมทุกคนเลยเรียนอันนี้เป็นมุมของเราแต่วันนี้มีมุมจากพุ่มกลับมาให้ฟังว่าตอนนั้นจริงไหมเนี่ยยังไงพี่อู๋นี่อยากรู้มากเลยเพราะตอนนั้นเล่นๆไปก็ไม่รู้ไงว่าเขาคิดยังไงสวัสดีครับก่อนผมนิยมศิลป์นะครับหรือว่าเรียกว่าพี่อู๋ก็ได้นะครับผมเป็นผู้กำกับซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับกลุ่มของนักแสดงแฟนผมเป็นประธานนักเรียนใช่ไหมครับจริงๆน้องๆกลุ่มนี้เป็นน้องๆจากเรียกว่าอะไรลูกกี้ของบริษัทละกันที่เรียกเองว่าเป็นแก๊งลูกเจี๊ยบแน่นอนครับว่าเราก็ต้องออดิชั่นในการที่จะจับคู่เพื่อหาเคมีสิ่งที่ยากต่อไปคือเราต้องปรับคาแรคเตอร์เนาะก็เลยส่งน้องๆไปเวิร์กช็อปในระหว่างเรียนเนี่ยโฟร์กับเจมินายมันแบบก็ดูสนิทกันดูให้เราเห็นว่าแบบทำไมแบบมันจิ้นดีจังอะไรอย่างเงี้ยคือแรกๆโฟร์เรียกเจมินายว่าพี่เจมินายพี่เจมเมื่อไหร่จะมาเนี่ยพี่เจมแบบจะมายังเรียกพี่เจมมาอันนี้พอแถลงอันนี้สามวันอันนี้เพอแล้วพี่อู๋เพอแล้วไม่ใช่แล้วผมว่าไม่เพอกลับไปดิผมชอบพี่เจมินายพี่เจมเมื่อไหร่จะมาเนี่ยพี่เจมแบบจะมายังหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เราก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีพอหลังๆพอเริ่มที่จะสนิทกันโฟนเนี่ยรีแลกซ์ขึ้นพอรีแลกซ์ขึ้นมันก็เป็นเด็กที่ดุกดิกน่ารักได้เหมือนกันมี energy เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่านี่ไงเริ่มมาแล้วความเป็นคาแรคเตอร์กันเริ่มมาแล้วส่วนเจมินายเวลาแบบพูดเลยเวลามันโดนเพื่อนแซวเพื่อนเตาะจากที่มันจะมันจะแรกๆนะมันจะแบบแล้วมันก็จะแบบเฮ้ยไม่ใช่ไม่เขินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะนิ่งขึ้นมาปุ๊บอย่างเงี้ยทันทีก็เลยรู้สึกว่ามันมีกลิ่นที่สามารถที่จะปรับคาแรคเตอร์และเข้าคู่กันได้อย่างน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเฮ้ยยังไงเฮ้ยพี่เจมอยู่ไหนเมื่อไหร่พี่เจมจะมาไม่มีเอาพูดเลยไม่มีพี่อู๋มั่วแล้วแฟนคลับไม่มีทางเชื่อผมอยู่แล้วแฟนคลับก็มันไม่ใช่เรื่องจริงก็จะฝังอยู่ในสมองว่ามันเคยเป็นเรื่องจริงมันไม่จริงคือคนเดียวที่ผมไม่เรียกพี่เนี่ยคือเจมินายคือผมจะเรียกเพื่อนทุกคนพี่ทุกคนอะไรเงี้ยยกเว้นเจมินายตามสบายเลยเรียกกันเลยเรียกกันมาเลยเรียกไปเลยพี่เจมินายทำไมต่อมามันคือต้องทำการเวิร์กช็อปเข้าคาแรคเตอร์แล้วแหละสิ่งที่มันมาเลยคือเจมินายกับโฟร์เคมีมันแบบมันพุ่งมากเวลาเข้าคู่กันเวลาทำซีนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องหาอยู่คือโฟร์ในเรื่องโฟร์จะถูกจีบถูกไหมแล้วโฟร์มันต้องเขินอะไรเวลาทำเวิร์กช็อปโฟร์มันจะเป็นคนบุกเจมินายมากกว่าไอ้เจมินายมันก็จะเขินจะแบบอย่าดิอยากเข้ามาใกล้หูอย่ามากระซิบข้างหูอะไรอย่างเงี้ยพอเข้าไปในซีนเนาะตินต้องจีบกันก็คือเจมินายต้องจีบโฟร์ก็เลยแบบไปคุยกับโฟร์ว่าโฟร์แกต้องปรับให้ไม่เป็นฝ่ายลุกนะแกต้องให้เป็นฝ่ายรับให้เขาแบบลุกเข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือพอไปถ่ายจะมีซีนหนึ่งที่วัดเลยว่าแบบเคมีคู่นี้จะออกจริงๆไหมอะไรเงี้ยนะครับผมซีนนี้มันคือซีนที่โฟร์เนี่ยมาหา
ใบสมัครที่หน้าบอร์ดเจมินายเนี่ยจะเดินเข้ามาแบบ อ๋อ เข้ามาแซวเข้ามาแบบเหมือนจะจีบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วโฟร์จะตอบว่าอะไรนะ ไม่มีหรอกคำร้องมีแต่คำรามอะไรของมันอะไรประมาณเนี้ย มีคำร้องมีคำรามอ่ะเจ้าไหม มันธรรมชาติมากทั้งแบบแววตาของเจมินายที่แบบมองโฟร์เจมินายคงเอ็นดูไอ้โฟร์จริงๆในซีนนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอ้โหตอนถ่ายแล้วรู้สึกว่า แล้วจะฮอปไปถึงไหน มาว่ะนี่แหละ นี่แหละจะฮอปไปถึงไหนพี่อู๋งงมากเป็นผู้กำกับภาษาวาย พูดถึงซีนเลยก็คือ เป็นซีนที่ดังนะซีนที่ไวรัลมากเลยในตอนนั้นอะไรเงี้ยทำให้ซีรีส์แฟนผมเริ่มมีคนรู้จักขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่มีคำร้องอ่ะมีแต่คำรามอ่ะจะเอาไหม อันนี้น่ากลัวดีใจจริงๆที่พี่อู๋ก็เป็นผู้กำกับคนแรกของเราเนาะแล้วก็แบบรู้สึกว่าเราผ่านอะไรกันมาเยอะเหมือนนี้อันนี้ซีนสุดท้ายตอนปิดกล้อง คือตอนนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าผมเต็มที่กับการแสดงมาก พอวันที่แบบเราถึงฟังจริงๆแล้วคือดีใจมากๆดีใจมากๆแล้วก็ดีใจที่พี่อู๋เป็นผู้กำกับมากๆถ้าไม่ได้พี่อู๋ก็ไม่มีพวกเราสองคนในวันนี้ก็ขอบคุณพี่อู๋มากเลยขอบคุณพี่อู๋ ขอบคุณมากครับโอ้ยคิดถึงมากๆนะครับผมก็เรามาย้อนรอยกันหน่อยดีกว่าว่าตอนที่เราเล่นเรื่องแฟนผมตอนนั้นน่ะเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คือมาดูกันดีกว่าว่าวันที่เราเนี่ยสบตากันครั้งแรกเนี่ยจะเป็นไงลองไปดูในแอป Lemon Egg นะครับผม Breaking the heart halls yeah ห้องนี้เป็นห้องที่ 4 ครับผม ห้องที่โฟร์นะครับผม ใช่ครับทุกคน ห้องนี้จะเป็นห้องที่เราซ้อมทุกคอนเสิร์ตที่ผ่านมาคอนเสิร์ตแรกจนมาถึงคอนเสิร์ตนี้นี่อย่าบอกนะคุณซ้อมโหดชื่อที่นี่อ่ะ ไม่ใช่ที่นี่ครับ คนเห็นหน้าต่างตรงนี้ไหมครับ อ๋อที่ผมเห็นมีคนเช็ดหน้าต่างนี่คือคุณเองใช่ทำไมเพื่อนผมเก่งจังเลยวะ เก่งปะ เก่งอะ ใช่ของคุณเป็นยังไงบ้าง นี่แหละผมก็เป็นได้แค่นักร้องที่อยู่บนเวทีถือขาไม้นั่นแหละครับผมลอยตัวอยู่นี่ ลอยตัว นี่มีคนแบกกันเยอะ แต่ห้องนี้นี่ผมเกือบคิด ก่อนคอนเสิร์ตประมาณ1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยครับตอนนั้นก็ซ้อมอยู่เต้นอยู่ Standing Next to You แต่เนี่ยเพลงนี้เลย Standing Next to You โอ้โหกำลังซ้อมเต้นแบบกำลังจะส่งงานพิธาแล้วแบบซ้อมไปแล้วขาพลิกข้างซ้ายนี่แหละแล้วก็เส้นเอ็นฉีกก่อนถึงคอนเสิร์ตครับผมตอนนั้นเครียดมากไม่รู้ทำไงเพราะตอนนั้นเดินไม่ได้เลยเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยก็ไปรักษานู่นนี่พยายามทำไปเลเซอร์ไปทำไคโลทำนู่นนี่ทำทุกอย่างให้มันหายอ่ะแต่ว่าตอนคอนเสิร์ตจริงๆก็ไม่ได้100%หรอกก็ยังมีคนมารักษาที่ข้างหลังเวทีอยู่แต่ก็แบบก็ดีขึ้นเยอะมากแล้วสามารถเดินได้เต้นได้แล้วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องระวังตัวนิดนึงคือขาไม่ดีอยู่แล้วผมเป็นคนที่ขาด้านซ้ายเนี่ยเคยเตะบอลแล้วก็แบบก็เนี่ยเอ็นเป็นเรื่องเอ็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วครับผมเนี่ยเวลาตอนที่ไปต่างประเทศก็นั่งวีลแชร์ตอนนั้นไปเวิลด์ทัวร์ของอันนี้เลยแฟนผมแล้วตอนนั้นก็มีพร้อมช่วยเข็นให้อยู่ครับผม ไอ้รูปเนี้ยผมจำได้เลย คืออันนี้น่าจะไปไม่รู้ว่าไปญี่ปุ่นมั้งวิวแชร์ทั้งทริปเลยแล้วก็เจ็บแรงก็จะเจ็บทั้งทริปแล้วพี่พร้อมมันดูแลดีมากเลยตอนนั้นประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วที่ญี่ปุ่นผมก็เดินไปไกลมากนะน่าจะประมาณแบบ 3-4 โลอ่ะแล้วผมก็เห็นรถเข็นคันหนึ่งแต่รถเข็นล้างนะทิ้งไว้อยู่แล้วผมก็ไม่ทันอะไรแล้วอยู่ดีมีคนมาตบหลังผมเนี้ยแล้วผมต้องเฮ้ยเอาเป็นใครวะอะไรเงี้ยกลัวว่าโจรโดนขโมยไปนี่มาข้างหลังนี่เลยเฮ้ย ผมก็ตกใจแล้วใครวะอ๋ออ้าวพี่พร้อมอ้าวพี่พร้อมรถเข็นไอ้เจมอ่ะอ๋อมันไปยืนต่อคิวทำอะไรสักอย่างแล้วประเด็นคือพี่พร้อมพี่ลากไอ้เจมออกมานี่เหรอ 3-4 กิโลเนี่ยเขาบอกกูลากมันมาเองหนาวก็หนาวตอนนั้นก็หนาวอันนี้มันอยากจะไปเที่ยวอีกอะไรเงี้ยก็ตลกว่าเลยตอนนั้นก็ตลกแล้วก็เดินด้วยกับแบนด์แล้วก็กลับโรงแรมอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะมารียูเนียนใช่แล้วก็ถ่ายรูป before after แอป Lemon Egg ครับผมไปส่องในแอป Lemon Egg นะครับ yes sir คุยห้องต่อไปเนี่ยเราเป็นห้องที่แบบว่าค่อนข้างที่จะหนาว หนาวมาก ตึก GMTV เนี่ยจะร้อนแต่ว่าห้องนี้เป็นห้องที่หนาวว่าจะเป็นห้องของพี่ถามออนนะครับ yes ก็ไปเจอกันดีกว่าว่าห้องนั้นจะมีวีรกรรมอะไรนะครับผม ไม่มีหรอกเราเด็กดี งั้น
สวัสดีครับพี่ถา จะมาดูห้องพี่ใช่ไหมเชิญเลยนะ จริง ๆ ไม่ใช่ครั้งแรกอยู่แล้วนะก็โอเคตามสบายเลยครับ ครับผมครับผม ครับผมพี่ถาครับผมนี่ปกติเข้ากันมาอยู่แล้วนี่ รู้สึกถึงความรักความอบอุ่น และความสบายใจ ก็จริงๆไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้แบบว่าเป็นห้องที่แบบว่าน่ากลัวอะไร ใช่จริงๆไม่ได้เป็นห้องที่น่ากลัวเลย ใช่ รู้สึกเข้ามาแล้วสบายใจ หล ด้วย คน ซ้ำ คิดว่ามันน่ากลัวแต่รู้สึกว่าก็เป็นการคุยกับแบบคนที่แบบว่าเขาหวังดีกับเราอยากให้เราเติบโตอะไรเงี้ยอยากให้เราเป็นคนที่ทำงานดีเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอะไรเงี้ยเขาก็สอนเราทุกอย่าง ถ้าอยากให้น้องรู้สึกยังไง ก็อยากให้รู้สึกว่าสบายใจที่จะเข้ามาคุยกันมากกว่าเพราะจริงๆแล้วคนที่เข้ามาคุยเป็นประจำจะรู้ว่าไม่มีอะไรครับก็คุยกันเป็นพี่เป็นน้องปกติ ถ้ามองมุมตัวเองนะครับก็เป็นเหมือนพี่อะครับไม่ได้อยากมันจะแบบต้องเป็นพ่อเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะห่างไปหน่อยก็ได้ใช่ไหมครับ ถ้าเราแบบเป็นพี่เป็นน้องมาคุยกัน มันก็จะทำให้เรารู้สึกเส้นกั้นมันจะบางลงแล้วก็จะคุยกันง่ายขึ้น จริง ๆ คือน้องๆที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยหรือยังไม่เคยเข้ามาคุยอะแน่นอนยังไงก็เกรงยังไงก็แบบรู้สึกว่ากลัวเป็นเรื่องปกติครับแต่น้องที่เคยเข้ามาแล้วก็เข้ามาบ่อยขึ้นเรื่อยๆอะเขาก็จะรู้สึกไม่มีอะไรนะครับก็สบายๆเหมือนเข้ามาคุยกับพี่คนหนึ่งสบายใจได้สบาย ใช่แต่จริงๆไม่ได้มีอะไรเลยการเข้ามาแบบเหมือนการมาคุยกับคนที่หวังดีกับเราคนที่แบบพร้อมที่จะสอนเราอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆไม่ได้น่ากลัวอะไรครับผม แล้วเวลามาอยู่ในห้องนี้อยู่นานไหม นาน ไม่เคยอยู่แป๊บเดียวอ่ะ ส่วนมากเคยเห็นแชทหลักขวา อันนี้แชทหลักซ้ายอย่างเดียวเลย เราก็จะอยู่ หลักซ้ายอย่างเดียว ครับ แล้วเขาถามว่าอ้าวโพสทำไมไม่พูดอ่ะ ใช่คือโฟสตอนอยู่ห้องมีหาโฟสแต่แบบเงียบมาก โอ้โหไม่พูดเพราะว่าอยากฟังไง อยากฟังอะ เราเคยเข้ามานานสุดกี่ชั่วโมง ผมเข้ามาผมจำได้ ตอนนั้น 2-3 ชั่วโมงอ่ะ ของคุณ 2-3 ชั่วโมงใช่ไหม ของผมตอนนั้นเข้ามา2 ทุ่ม เออ กับเที่ยงคืน คุยอะไรวะ นั่นแหละสิทำหมดไม่ต้องคุยอะไรนะใช่ก็คือเขา ไม่ ก็ จริงนะคะ คุยอะไรอะ โอ๊ย ก็จริงนะครับมีเพราะว่าจริง ๆ ทั้งคู่เป็นคนคุยเก่งอยู่แล้วนะครับ เอ้ยไม่หา เวลาคุยมันก็จะมีเรื่องอะไรมากมายไปเรื่อยๆแล้วคุยกันแลกเปลี่ยนกันไปแลกเปลี่ยนกันมาก็อาจจะนานหน่อย มีการยกตัวอย่างมีการถามไถ่อะไรกันมากมายมันก็จะเลยเถิดอะไรเงี้ยครับ ไม่จริงค่ะ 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 ไม่จริงค่ะคุณสถาพร เพราะเราสองคนเป็นคนคุยเก่งอยู่แล้วเห็นไหมล่ะ เอาถ้าไม่แฟนคลับเห็นว่าคุณคุยเก่งจริง ก็จริง แต่ว่าพออยู่กับพี่ถาฟัง เราเงียบ ฟังอย่างเดียวฟังแบบโอ้โห แต่พี่ถาเขามียกมันจะมีท็อปิกก่อนท็อปิกว่าอันนี้เรียกมาตักเตือนเรื่องนี้นะแล้วก็พอมีท็อปิกแล้วเขาจะมีการยกตัวอย่างขึ้นมาพี่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนนะพี่เคยเห็นของคนนี้มาก่อนนะ ใช่เขาจะเอาตัวอย่างให้เราฟัง จะมีตัวอย่างแล้วปิดจบด้วยพี่หวังว่าพวกเราสองคนจะไม่กลายเป็นปีศาจนะนี่ ใช่ใช่เขาจะพูด ใช่เขาจะพูดคำนี้บ่อยมากครับผม จริงๆ ตอนนั้นจำได้ว่าแฟนผมเป็นนักเรียนออกอากาศไปสักประมาณ 2-3 ตอนนะครับมันก็เห็นแววแล้วเริ่มเห็นแววว่าซีรีส์น่าจะไปได้ไกลแล้วน้องน่าจะดัง เพราะว่าดูจากทุกอย่างครับเรื่องการแสดงเรื่องความน่ารักของเขาอะไรเงี้ยเห็นได้ชัดว่ายังไงคนก็คงชอบเขาแน่ๆนะครับคงชื่นชอบเขาแน่ๆแล้วก็เลยมีโอกาสได้เจอเขานะครับได้เจอก็มาทักทายกันก็เลยเตือนไปบอกว่าเนี่ยกำลังจะดังแล้วนะแต่สิ่งที่เรากลัวที่สุดก็คือถ้าดังแล้วเกิดไม่เข้าใจตัวเองอะไรเงี้ยก็อาจจะควบคุมความดังของตัวเองไม่อยู่คือง่ายๆนะความหมายมันก็คืออย่าลืมตัวอย่าหลงตัวเองอะไรเงี้ยครับแต่เราก็จะพูดแบบง่ายๆว่าอย่าเปลี่ยนไปนะอย่ากลายไปเป็นปีศาจนะอะไรเงี้ยอยากให้เป็นน้องที่น่ารักของทุกๆคนตลอดไปอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ เขาจะเน้นย้ำตรงนี้อยู่ตลอดเวลาว่าแบบอย่าเปลี่ยนไปนะแบบคีปความเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะไรคีปความน่ารักอย่างนี้ไปเรื่อยๆคนทำงานด้วยแล้วเขาก็อยากให้แบบเราก็ทำให้ทุกคนสบายใจไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใหม่เลยเขาจะบอกว่าโฟสเป็นปีศาจหรือยังนะ ใช่ เขาจะอย่างนี้แอบเห็นปีก คือช่วงแรกมาสายมากเพราะว่าเราทำงานแล้วเราก็นอนนะเด็กนอนแล้วก็ไม่อยากตื่นมาทำงานอะไรอย่างนี้ช่วงนั้นก็มาสายบ่อยมากครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นแล้วครับผมแล้วก็เรื่องทำงานด้วยเขาบอกว่า
ไปทำงานที่ไหนอะไรเงี้ยก็ต้องมีความนอบน้อมอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าทุกคนเนี่ยคือเท่ากับเราไม่ได้เหนือกว่าใครเลยเราเป็นเหมือนกันทุกคนเนี่ยเขาก็จะสอนเสมอเลย ก็ถึงคุณสถาพรนะครับผม บางทีนะครับผมอาจจะดื้อบ้างนะครับผมแล้วก็อาจจะเถียงมากนิดหน่อยนะครับผมก็แต่ว่าผมรักพี่ถาจริงๆนะครับผมก็พยายามทำพัฒนาตัวเองครับแล้วก็เชื่อคำสอนพี่ถาทุกอย่างนะครับผมขอบคุณมากครับผมรักเลยครับพี่ถา พี่ถาน่ารักมากครับผมก็นี่แหละเป็นคนที่เรารักและเทิดทูนรักมากๆคือผมไม่รู้พี่ถาทำได้ไงนะแต่พี่ถาทำให้การทำงานกับหัวหน้ากับบอสอย่างเงี้ยจากที่เราจะเก่งแต่เรากลับไม่เก่งกับเขาเรากลับรู้สึกสบายใจกับเขาแล้วเขาทำให้ในทีม MTV เนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันได้ทั้งหมดเลยเขาเก่งมากครับผม โอ้ยวันนี้พี่ถาไม่อยู่เดี๋ยวจะแอบเก็บรูปเนี่ยไปถ่ายในแอป Lemon A แล้วก็ไปโพสต์ลงแอป Lemon A นะคะก็วันนี้ถือว่าได้มานั่งคุยเกี่ยวกับเรื่องราวเก่าๆเรื่องราววันๆที่ผ่านมานะครับก็ทั้งคิดถึงทั้งมีอะไรเรื่องอะไรตลกสนุกฮาๆกันให้ทุกคนได้มาจอยกับพวกเราด้วยนะแล้วเพื่อนๆนะครับที่ดูอยู่นะครับอยากแค่ดูนะครับอยากให้ทุกคนแชร์โมเมนต์สนุกๆที่คิดถึงนะครับผมแบบพวกเราในแอป Lemon Egg ด้วยนะครับผมเพราะตอนนี้พวกเรามีกิจกรรมพิเศษมาแจกการ์ดเฟรนชิพจากผมและ Gemini พร้อมลายเซ็น2รางวัลและยังมีรางวัลปลอบใจเป็นลูกคุณหนูอะคริลิกคลิปสแตนด์ with Gemini Photo Card พร้อมลายเซ็นอีก5รางวัลมันง่ายมากนะครับผมวันนี้นะครับเพื่อนๆได้ฟังเรื่องเล่าเมื่อก่อนของพวกเราไปแล้วนะครับผมตอนนี้แค่แชร์นะครับผมใน Lemon Egg ของเพื่อนๆบ้างนะครับในท็อปิกรีวิวแต่ก่อน vs ตอนนี้นะครับแล้วก็พร้อมติด hashtag เจมส์โฟร์ชวนเล่น Lemon Egg ด้วยกันนะครับผมโพสต์ไหนที่โดนใจเรารับไปเลยการ์ดแฟนชิพสุด Exclusive ร่วมสนุกตั้งแต่วันนี้ถึง 26 พฤศจิกายนนี้นะครับประกาศผลที่ GMMTV Official บน Lemon Egg นะครับผมแล้วก็ X GMMTV Support วันที่ 28 พฤศจิกายนนี้นะครับผมอย่าลืมติดตามเพราะว่าของรางวัลยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนนะครับผม EP หน้าเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะจ๊ะฝากด้วยครับแอป Lemon Egg จะมาถ่ายค้นหาไอเดียโพสต์รีวิวคอมเมนต์ engage กับเพื่อนๆก็ได้เลยเจอกันมา EP หน้าบ๊ายบายก็อยากให้เจมแบบแบบตั้งใจทำงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เรียนให้จบตอนนี้เรียนให้จบก่อนนะลูกนะจะพูดเลยดีอะมีอะไรบ้างอะให้เลือกไหม เพราะอยากให้โฟร์ภูมิใจกับแม่มากกว่าเธอถูกบังคับวันนั้นจนถึงวันเนี้ยนะเธอต้องรู้แล้วล่ะว่าแม่เธอเจ๋งขนาดไหนก็บอกให้อวยพรลูกชมเฉย